นี่ฝนหมดนี่ทำงานก็กินแต่เหล้าทำงานก็กินเหล้าเข้าคุกแล้วที่ไหนก็กินแต่เหล้าตกหน้ารถข้างหลังเข้าตาทางรถอยู่แล้วทำไมเข้าตรงรถไหนสมมตินู่นเดี๋ยวปูนปูนเริ่มตัวใหญ่เลยตัวนี้